รีวิวการไปดูงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมฉบับสมบูรณ์อย่าเพิ่งไปดูงานไหลเรือไฟหากคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้เราจะแบ่งข้อมูลออกเป็นข้อเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจง่ายๆดังนี้นะคะตอนที่เราคิดว่าเราอยากไปงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมเดือนนั้นยังเป็นช่วงต้นเดือนสิงหาคมค่ะเราทราบมาว่าการจราจรในเมืองนครพนมนั้นค่อนข้างสัญจรลำบากในช่วงงานเทศกาลไหลเรือไฟเดินรถได้ทางเดียวหรือบางที่ก็ห้ามขับรถยนต์ผ่านเราเลยคิดว่าเราควรจองโรงแรมที่อยู่ใกล้งานให้ได้มากที่สุดเราก็เลยหาข้อมูลของที่พักในหลายๆที่ซึ่งส่วนใหญ่ที่พักก็ใกล้จะเต็มแล้วราคาโรงแรมและที่พักในช่วงงานเทศกาลไหลเรือไฟและวันออกพรรษาทำให้เราลังเลว่าเราควรไปดีไหมเพราะส่วนใหญ่เป็นราคาแพ็กเกจ3 วัน 2 คืนที่ราคาประมาณ10,000เลยทีเดียวค่ะบางที่ก็พักได้แค่คืนเดียวในราคาที่ไม่ต่างกันมากคิดทบทวนอยู่สักพักสุดท้ายเราก็ตัดสินใจไปค่ะจากนั้นเราก็รีบจองโรงแรมอย่างรวดเร็วซึ่งโรงแรมที่เราไปพักนั้นเดินออกมาก็เจองานเลยในงานมีอาหารเครื่องดื่มและสิ่งของต่างๆมากมายที่วางทอดยาวขายไปตามแนวถนนและโรงแรมนี้ก็เดินไปริมแม่น้ำโขงได้แค่เพียง10 ก้าวเท่านั้นแถมยังอยู่ใกล้ลานพญาศรีสัตนคราชเพียง300 เมตรสรุปคือเราจองที่พักไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเลยค่ะเพราะถ้าเราช้ากว่านี้คงไม่มีที่นอนแน่ๆเราพยายามค้นหาข้อมูลว่างานไหลเรือไฟจะจัดในช่วงวันที่เท่าไหร่ โดยในปี 2566 จังหวัดนครพนมจัดงานทั้งหมด 11 วัน 11 คืนในช่วงใกล้วันออกพรรษาค่ะ ในแต่ละวันและแต่ละคืนก็จะมีการบินโดรนแปลอักษรโชว์สลับกับการจุดพลุโชว์การขับพารามอเตอร์ปล่อยกระทงสายนับพันดวงและไหลเรือไฟคืนละ 1-2 ลำลอยไปตามแม่น้ำโขงโชว์นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานทุกคืนแถมในงานยังมีคอนเสิร์ตและการแสดงอีกมากมายให้เราได้เดินชมอย่างเพลิดเพลินค่ะแต่วันที่พิเศษมากๆและผู้คนจะหลั่งไหลกันมาจากทั่วประเทศเพื่อมาเที่ยวงานก็คือวันออกพรรษาค่ะในวันออกพรรษาช่วงกลางวันจะมีการแข่งเรือยาวประเพณีสัมพันธ์ไทยลาวรอบชิงชนะเลิศและกลางคืนก็จะไหลเรือไฟทั้งหมด12 ลำนั่นก็คือเรือไฟที่มาจากทั้ง12 อำเภอของจังหวัดนครพนมโดยจะปล่อยไล่เลี่ยกันลำละ20 นาทีจนครบ12 ลำค่ะในวันออกพรรษานั้นกว่างานไหลเรือไฟจะเริ่มก็ช่วงเย็นเราก็เลยมีเวลาเดินเที่ยวหลายที่ในโซนริมโขงเวลาที่เราเดินไปนั้นเป็นช่วงสายๆประมาณ10 โมงเช้าสิ่งที่เราได้เห็นก็คือผู้คนได้มาจองสถานที่เพื่อดูไหลเรือไฟตั้งแต่ก่อนเที่ยงเลยโอ้โหคนเริ่มมาดูตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอเรือลำแรกจะปล่อยก็ตั้ง6 โมงครึ่งเลยนะความคิดในหัวคือรีบไปเที่ยวตามที่ได้ลิสต์ไว้เถอะแล้วรีบกลับมาจองที่ดูไหลเรือไฟโดยด่วนสิ่งของที่คนนำมาจองที่เอาไว้ก็คือเสื่อค่ะหรือที่ปูนั่งที่หาซื้อได้ในงานบางคนก็เอาเก้าอี้และโต๊ะแคมปิ้งมากางจองไว้เลยทีเดียวจากที่เราได้เดินเที่ยวสถานที่ต่างๆริมโขงเมืองนครพนมเลยทำให้เราได้รู้ว่าจุดตั้งต้นของเรือไฟนั้นอยู่ใกล้กับวิหารนักบุญอันนาหนองแสงโดยเรียงตามลำดับไปตามแนวโขงทั้ง12 ลำ
เดินกินเดินเที่ยวและสำรวจผู้คนเรียบร้อยก็ซื้อเสื่อไปปูจองที่นั่งเอาไว้พอปูเสื่อจองที่แล้วก็กลับไปทำธุระในโรงแรมก่อนและแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพายุเข้าจ้าลมกันโชกแรงมีฟ้าผ่าลงมาเป็นระยะและสุดท้ายฝนก็ตกลงมาอย่างหนักการจองที่ดูเรือไฟของทุกคนก็เลยถูกรีเซ็ตใหม่หมดทุกคนต่างไปหาที่หลบฝนกันวุ่นวายฝนตกหนักอยู่เกือบชั่วโมงพอฝนซาทุกคนก็ต่างกลับมาปูเสื่อนั่งกันอีกครั้งทั้งที่ฝนยังพรำอยู่เราก็ตัดสินใจออกมานั่งรอดูเลยโดยกางร่มและภาวนาให้ฝนหยุดจากที่จะต้องไหลเรือไฟเวลาประมาณ 18:30 นาทีก็กลายเป็นเลื่อนเวลาออกไปเกือบชั่วโมงพวกเราทุกคนนั่งรอแบบไม่รู้ว่าจะได้ดูเรือไฟไหมแต่ก็รอเพราะคิดว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดของงานยังไงก็คงได้ดูอย่างแน่นอนแค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองเดินไปหาอาหารและเครื่องดื่มมากินรอสักพักทีมงานก็ไหลเรือไฟโบราณ12ลำซึ่งเป็นเรือประจำปีนักษัตริย์ทั้ง12ปีจากนั้นก็มีการลอยกระทงสายนับพันดวงลงสู่แม่น้ำโขงเราเห็นแค่นี้เราก็รู้สึกปลื้มปิ่มแล้วค่ะนั่งดูกระทงสายเพลินๆเสียงพลุก็ดังขึ้นพลุของเรือไฟแต่ละอำเภอที่เราเห็นทีมงานจะจุดครั้งแรกคือก่อนไหลเรือไฟค่ะเป็นสัญญาณบอกว่ากำลังจะปล่อยเรือแล้วและครั้งที่2ก็คือลานพญาศรีสัตนคราชเราคิดว่าน่าจะเป็นการจุดบูชาพญาศรีสัตนคราชเพื่อความเป็นสิริมงคลและโชว์ผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นซึ่งตรงนั้นคนจะแน่นมากๆเลยค่ะและเรือไฟบางลำอาจจะจุดแถมในช่วงท้ายที่ใกล้จะสิ้นสุดระยะทางอันนี้เราแจ้งไว้เผื่อบางท่านอาจจะอยากถ่ายรูปพลุนะคะเราอยากแนะนำให้คนที่อยากมางานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมในวันออกพรรษาว่าถ้ามีเด็กหรือผู้สูงอายุก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจกับความแออัดของผู้คนและความร้อนจากอากาศด้วยนะคะสำหรับเราเองก็เพลียไม่ใช่น้อยแต่ทุกความเหนื่อยล้าความเพลียจากแดดลมฝนมันได้มาลายหายไปหลังจากที่ได้เห็นเรือไฟที่แสนงดงามซึ่งเป็นประเพณีไหลเรือไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกบรรยากาศทุกอย่างในงานทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดถูกที่ตัดสินใจมาที่นี่เงินและเวลาที่เราได้มาใช้ในงานนี้เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มางานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมสมดังคำกล่าวที่ว่านครพนมเมืองที่มีความสุขที่สุดที่ผู้คนได้กล่าวเอาไว้มันช่างจริงแท้และแน่นอน